สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ2ข่าวเศร้าของวงการเพลงแก้วลายทองนักร้องดังเจ้าของเพลงหมาเศร้าเสียชีวิตแล้วเผยโพสต์สุดท้ายโพสต์เพลงหมาเศร้าเพลงดังของเจ้าตัวฤทธิพรอินสว่างศิลปินชื่อดังโพสต์แจ้งข่าวเศร้าการเสียชีวิตของแก้วลายทองอดีตนักร้องชื่อดังโดยระบุว่าเมื่อเช้าวันที่15มิถุนายนได้ทราบข่าวร้ายว่าแก้วลายทองเจ้าของเพลงหมาเศร้าได้เสียชีวิตแล้วโดยเจ้าตัวระบุว่าผมรู้จักกับเบย์ตั้งแต่อายุยังน้อยสนิทสนมคุ้นเคยกันแม้ในช่วงหลังไม่ค่อยได้พบเจอเพราะแก้วลายทองกลับไปอยู่บ้านเกิดที่นครสวรรค์ขอให้แก้วไปสู่สุคติด้วยความรักอาลัยและขอส่งกำลังใจให้ครอบครัวของแก้วด้วยขณะที่ Facebook ของแก้วลายทองได้โพสต์ข้อความสุดเศร้าที่เปิดสาธารณะคือโพสต์เพลงมาเศร้าเพลงดังของเจ้าตัวเมื่อวันที่17สิงหาคม2566ที่ผ่านมาสำหรับประวัติของแก้วลายทองเป็นนามปากกาของเศรษฐศักดิ์สีทองท้วมเกิดในปี2506เริ่มต้นการเขียนหนังสือและเขียนเพลงให้กับเพื่อนศิลปินในรุ่นเดียวกันอาทิฤทธิพรอินสว่างมงคลอุทกพงศิษฐ์คำภีร์สุขบุญเลี้ยงได้รับรางวัลสีสันอวอร์ดจากเพลงคนไร้รากที่เขียนให้กับมงคลอุทกอัลบั้มแรกได้วางจำหน่ายในแบบอินดี้ได้รับความนิยมจากเพลงมาเศร้าและเธอมีฉัน